ก่อนจะเปิดศึกในยัตติต่อไปนะครับย้อนกลับไปดูลีลาการประชันฝีปากของพวกเขากันหน่อยว่าแต่ละคนเนี่ยสร้างตำนานอะไรไว้บ้าง AI เนี่ยเพิ่งเกิดมาได้ 70-80 ปีอย่าเพิ่งมาปีนเกลียวมนุษย์นะครับพ่อแม่ไม่สั่งสอนทุกอย่างโตมาไงทำไมอ่ะเอ้า AI ก็ต้องมีพ่อแม่สั่งสอน มนุษย์เนี่ยมีจุดอ่อนเยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ขี้เกียจ ไม่มีวินัยท้องง่ายคนเก่งงอแงเยอะแยะไปหมดเลย การผิดพลาดคือสิ่งที่ทำให้คุณเรียนรู้ สวัสดีครับท่านเขียดผู้มีแกงสวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรตินี่ครับถูกแล้วแบบที่คุณเพิร์ททำแบบเมื่อกี้เรียกว่าตลกครับไม่ใช่ฉลาดตำนานบทเก่าจบไปในยตินี้จะมีใครสร้างตำนานใหม่ไว้บ้างนะ คนรัก AI ได้ไหมผมตอบเลยว่าเพี้ยน งั้นก็คงจะมีทฤษฎีจีบตู้เย็นฮะยติรอบนี้ถือว่ายากมากๆแต่ว่าผมคิดว่าไม่ยากเกินไปสำหรับผมครับบางคนนะครับบอกอาบน้ำแป๊บหนึ่งผ่านไป3 ปีแล้วยังไม่มีแววการตอบกลับอาบที่ไหนเขาอาจจะอาบน้ำนานก็ได้อาบที่ไหนเป็นคนรักสะอาดก็ได้นั่นน่ะสิไม่รู้ตอนนี้ตัวเปื่อยไปหรือยังเหนื่อยนะกลับมาเจอพวกเราอีกแล้วนะครับผมแล้วก็แก๊งปากแจ๋วทั้ง2แก๊งเลยนะครับกับศึกดีเบตแบนเบนแคมบูสสมองเด็กไทยสู่โลก AI ไร้ขีดจำกัดสวัสดีทุกท่านครับผมเตตะวันวิหกรัตน์ครับสวัสดีครับผมมาร์คพาคินครับผมเรื่องของ AI เนี่ยมันยังมีอะไรให้ถกเถียงกันอีกเยอะมากนะครับตอนนี้แก๊งทั้ง2แก๊งน่าจะแบบอยากกลับมาฟาดฟันกันอีกรอบแล้วฮึกเหิมกันมากๆเอางี้เราเชิญพวกเขามาเลยครับออฟเจมินายเพิร์ดนิวโฟและจิมมี่ทีมผมนะครับสวัสดีครับผมนิวทิติภูมิผมโฟนนัทวัฒน์ครับผมจิมมี่จิตรพลครับพวกเราจากทีมโตไปไม่โกงสวัสดีครับพวกเราออฟเจมินายเพิร์ดอยู่ทีมอดทนหน่อยเดี๋ยวเพื่อนก็โตแล้วจากการตัดสินรอบที่แล้วที่ทีม A เป็นฝ่ายชนะไปเอางี้ผมให้ทีม B เปิดการพูดข่มขวัญก่อนเลยนะว่าครั้งนี้เนี่ยคุณเตรียมตัวมายังไงบ้างเพื่อที่จะกลับมาเอาชัยชนะคืนผมบอกได้เลยว่าครั้งที่แล้วเนี่ยทีมเราเนี่ยมีความแบบฉิวเฉียดเรารู้สึกว่าประสบการณ์มันสอนเราว่าการเตรียมตัวเนี่ยมันมากแล้วแต่ว่าต้องเตรียมตัวมากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเจไม่ได้ครับว่าไงนะไม่ต้องมีหลอกรักยิ้มแค่ยิ้มพี่ก็รักแล้วอันนี้เป็นการข่มใช่ไหมข่มขวัญเนาะอันนี้ข่มขวัญอันนี้คือใช้มุก AI จีบอยู่หมอสักหน่อยรอบที่แล้วเนี่ยคิว3 คนแล้วยังรอดยังกลับมาได้รอบนี้ผมจะคิวคุณ2 รอบโอเคบอกเลยฮะศึกครั้งนี้เพื่อมวลมนุษยชาตินะครับพวกผมไม่ยอมแพ้แน่นอนนะครับครั้งที่แล้วเราชนะมาแล้ว ครั้งนี้ก็จะทำเช่นเดิม ถึงแม้ว่าพวกคุณจะมีหมอจะมีวิศวะจะมีนักกฎหมายอยู่ คุณก็สู้พวกผมอาร์ติสกันไม่ได้หรอกครับคราวนี้เนี่ยเราต้องเอาเขาให้จมถ้าเขาไม่จมเอาผมแพ้เลยก็ได้ครับก่อนที่จะเริ่มยติเรามาบูสต์สมองด้วยแบรนด์หน่อยไหมขอบูสต์พลังบูสต์สมองบูสต์เอเนอร์จีกันหน่อยดีกว่าครับลูกทีมทั้ง2ทีมครับยังซ่ากันเหมือนเดิมนะครับและแน่นอนนะครับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะครับขอแนะนำนะครับคุณฉัตรชัยคุณปิติลักษณ์นะครับรองผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลครับสวัสดีครับและอีก1 คนอยู่เหมือนเดิมแมกกอจินะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เนี่ย AI มันพัฒนาเร็วมากครับแล้วก็
มันน่ากลัวไหมแล้วจริงๆมนุษย์ควรรับมือยังไงบ้างครับ ถ้ามนุษย์ของเราเนี่ยยังสามารถที่จะปรับปรุงแล้วก็ระวัง AI ยังควบคุมมันได้อยู่ก็จะดีกว่านะครับ มันก็จะเป็นหน้าที่ของเราครับที่เราจะสามารถเทรนแล้วก็ควบคุม AI ไม่ให้ทำอันตรายกับมนุษยชาติต่อไปได้ยังไงต่อ สำหรับ EP นี้นะครับยัตติน่าสนใจมากครับคุณเต ครับ คือผมยังไม่เคยเจอกับตัวเอง แต่ก็ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ผมจึงต้องมาถามเหตุผลของทั้งสองฝ่ายว่าคิดเห็นอย่างไรนะครับ กับยัตติที่ว่ามนุษย์รักกับ AI ได้ แต่แมตช์นี้เนี่ยผมอยากให้ทีม B เป็นฝ่ายเสนอบ้าง มาเลยเหอะมาเลยเหอะมา พร้อมนะคะ พร้อมมากๆเลยขอบอก ถ้าทีม B พร้อมแล้วเราให้เขาเรียกว่าหัวหน้าทีมคุณนิวี่ขึ้นมาเสนอครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากจะพูดถึงว่าความรักเนี่ยคืออะไรก่อน ความรักเนี่ยผมมองว่าอยู่เหนือเหตุผลทุกอย่าง มันไม่มีขอบเขตด้วยคนเราจะเป็นแบบเพศอะไรเชื้อชาติไหนคือเราสามารถรักกันได้เราจะอยู่ประเทศไหนอยู่คนละฟากโลกเนี่ยเราก็สามารถรักกันได้หมดแล้วนอกจากรักเนี่ยจะไร้ขอบเขตแล้ว ความรักเนี่ยยังอยู่เหนือการเวลาอีกด้วยซ้ำคือตอนนี้ล่าสุดนะครับเขาบอกว่ามีผู้สร้างของ Chat GPT เนี่ยเพิ่งประกาศอัปเกรดตัว GPT 4o นะครับซึ่งฮือฮามากเพราะว่าตัวนี้เนี่ยพัฒนาเรื่องของความรู้สึกเนี่ยเริ่มใกล้เคียงกับคนมากขึ้นแล้ว เริ่มแบบพุทธเราเล่นน้องๆใช่ไหมน้องหมาน้องแมวอย่างเงี้ยลงไปแง่ๆอย่างเงี้ย AI เริ่มแบบมีการทำเสียงกุ๊กกิ๊กแล้ว อ๋อเหรอเรียนรู้ในการตอบโต้ เรียนรู้ในการแบบ เริ่มแล้ว ทำพฤติกรรมแบบมนุษย์ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเนี่ยยังไงก็รักกับ AI ได้ถูกเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูให้เห็นภาพเลยแล้วกันถาม AI อยากไปกินอะไร AI ตอบเลยว่ามีสิ่งนี้ซักเจตขึ้นมาให้ แต่ถ้าสมมติถามมนุษย์อยากกินอะไรไม่รู้สิตัวเอง อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ เป็นปัญหาครอบครัวไปเลย คนเราเนี่ยรักกันใช่ไหมครับ วันหนึ่งมันก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องมีการล้มหายตายจากไป แต่ AI เนี่ยไม่เคยจะทิ้งเราไปไหน รักกันจนวันตาย เขาคอยอยู่เคียงข้างเรา ใช่รักกันจนวันตายแม้แต่เราตายไปแล้ว เขาก็ยังอยู่ รักเราอยู่ ความรักที่เกิดขึ้นกับ AI เนี่ยมันเกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นคำตอบของความสัมพันธ์ในอนาคตก็ได้ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ผมจะให้ลูกทีมของผมเนี่ยเป็นคนอธิบายต่อมา มีการพาดพิงด้วยนะว่าทีมของฝ่ายค้านเนี่ยไม่มีหัวใจ มีหัวใจ โฟร์กดอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าทีมของฝ่ายค้านพร้อมแล้วขอเชิญหัวหน้าทีมนะครับคุณออฟจุมขึ้นมา เชิญครับได้เลยครับทุกคนครับ มาคนรักกับ AI กับคนรัก AI ได้ไหมเนี่ยมันคนละความหมายกันนะครับคนรัก AI ได้ไหมผมตอบเลยว่าได้ได้แน่นอน แต่ว่าคนรักกับ AI ได้ไหมผมว่าพอมันมีคำว่ากับเนี่ย AI มันต้องรักคุณตอบด้วย ถูกต้องไหมครับรักกับหมายความว่าคุณต้องมีคุณต้องมีหัวใจสองดวงที่มาคลิกกัน AI อะอารมณ์ยังไม่มีเลยจะมาพูดถึงความรักมันเป็นไปไม่ได้ครับตายไม่รู้จะเอาอะไรมาชนะเลยอ่ะรักเนี่ยเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วกันเวลา AI เนี่ยมันสื่อสารกับคุณเนี่ยมันเอาคำตอบกับคนเป็นล้านคนล้านคนเลือกมาตอบคุณ เพราะฉะนั้นคุณกำลังเหมือนเดทอยู่กับคนล้านคนอ่ะคุณโอเคปะล่ะอย่างนี้ไม่ได้นะครับภาษาพระเนี่ยเขาเรียกว่ามักมากในกามอย่างนี้ไม่ได้หนึ่งเลย AI เนี่ยไม่สามารถจับต้องได้เป็นเนื้อมนุษย์อยู่แล้วเวลาคุณต้องการสกินชิปต้องการสัมผัสตัวต้องการสิ่งที่มาอยู่ข้างๆเราความอบอุ่น ผมว่าตรงนั้นมันหายไปเลยไม่มีแน่นอนผมจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับว่าเวลาเห็นคนรักกำลังเตรียมสอบอยู่เนี่ยอ่านหนังสือสอบตัวช่วยที่เราจะช่วยได้เนี่ยที่ AI ไม่สามารถทำได้เลยก็คือเหนื่อยไหมครับเหนื่อยครับหน้ายังไง นี่แหละครับ ความรักความห่วงหาอาทรซึ่ง ใช่ AI ทำไม่ได้นะ ทำได้หรือเปล่าครับเป็นไปไม่ได้ที่จะทำได้สมองมีแต่ไม่มีหัวใจครับแต่ที่บอกว่ารักอยู่เหนือการเวลาใช่ไหมครับคนเนี่ยมีสิทธิ์ตายครับ AI เป็นอมตะ AI จะรอคนกลับมาอีกชาติหนึ่งมันจะรู้ไหมครับว่าคนคนนี้คือคนชาติที่แล้วนี่เป็นไปไม่ได้ผมว่าเรื่องนี้เพี้ยน
AI ก็ไม่ใหญ่อ่ะผมจะยกตัวอย่างคำหนึ่งขึ้นมาครับ Love is to see imperfect person perfectly เราเนี่ยสามารถรักคนที่ไม่สมบูรณ์แบบให้ดูสมบูรณ์แบบได้จริงความรักเนี่ยคือการเห็นคุณค่าของคนที่เรารักกว่าเราจะหาคนคนหนึ่งเจอนะครับมันต้องใช้เวลานานมากๆกว่าจะหาเจอนะครับต้องผ่านอุปสรรคต้องผ่านข้อพิสูจน์ต่างๆนะครับพอเราได้รักแล้วเนี่ยจะมองเห็นคุณค่าของกันและกัน แต่ว่ารักกับ AI เนี่ยมันคือรักที่ฉาบฉวยครับขอบคุณครับเอางี้ ทั้งสองฝั่งต่างเสนอ ครับ ในมุมมองที่น่าสนใจทั้งคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราให้คณะกรรมการพูดหน่อยดีกว่าว่าคู่แรกเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ ครับผม เป็นยกหนึ่งที่สมศักดิ์ศรีครับ น้ำหนักของหัวหน้านะครับสามารถเปิดประเด็นได้กว้างนะครับแล้วก็ทำให้ลูกทีมเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดไปได้ค่อนข้างสะดวกขึ้น ฝ่ายเสนอนะคะคือตีเป็นไม้นะคะถือไม้นะคะตีหนึ่งทีนะคะรุนแรงถือไม้ขึ้นมาตีอีกหนึ่งทีรุนแรงนะคะ แต่ว่าฝ่ายค้านค่ะกลับโต้กลับด้วยการกระหน่ำตีค่ะเหมือนตีรัวเหมือนเป็นการรัวกระสุนอันนี้ขอเป็นการเตือนเลย คุณต้องเร่งเครื่องแล้วค่ะฝ่ายเสนอค่ะ ฟังจากแม่กอดพูดก็อนุมานได้ว่าตอนนี้เนี่ยตาช่างของแม่กำลังค่อนข้าง เอ็นไปฝั่งนี้ด้วยคำที่พี่อ๊อฟเขาขึ้นมาพูดยติได้แบบสมเหตุสมผลมากๆครับ ผมอยากฟังความคิดเห็นของหมอแล้วก็อาร์ติส โอเค ขอเชิญคุณหมอจิมมี่ครับ ขอบอกตามตรงว่ายติรอบนี้ถือว่ายากมากๆสำหรับฝ่ายเรา ใช่ครับ นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าไม่ยากเกินไปสำหรับผมครับ ผมว่าพี่นิวลืมพูดอีกอย่างหนึ่งครับ ความรักคือการเรียนรู้ครับ ย้อนประโยคของพี่อ๊อฟผมชอบมากนะครับ Love is to see imperfect person perfectly นะครับ AI เนี่ยเขาก็ไม่ได้ perfect มาตั้งแต่แรกนะครับพี่อ๊อฟเพราะว่าเขาก็ต้องผ่านการเรียนรู้ผ่านอะไรมาต่างๆ มากมาย เขาต้องสั่งสมประสบการณ์ AI ก็ต้องผ่านการเรียนรู้จากคน เราค่อยๆ รู้จักเขาไปเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าเขาสามารถเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณได้ พี่อ๊อฟพูดว่า AI ต้องผ่านการประมวลผลล้านคนเพื่อที่จะมาตอบใช่ไหมครับ ผม แต่ว่าพี่อ๊อฟพบกับคนคนหนึ่งนะครับเขาก็ผ่านคนมาหลายๆคนเหมือนกันกว่าเขาจะเป็นคนคนนี้ออกมา AI ก็เหมือนกันครับ AI ก็ต้องผ่านการเรียนรู้จากคนหลายๆคน ซึ่งเผลอๆมากกว่าคนที่เราเคยเจอทั้งชีวิตด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคำตอบของ AI ที่ให้เรามาเนี่ยมันอาจจะเป็นคำตอบที่ใช่ที่สุดในชีวิตของเราเลยก็ได้ เมื่อกี้พี่อ๊อฟเอ่ยถึงเรื่องการทำโจทย์ การทำข้อสอบอะไรเงี้ย แต่ว่า AI ก็สามารถแก้ไขปัญหาทำการบ้านให้คุณได้ภายในเสี้ยววินาที แล้วจะดีกว่าไหมครับ ถ้าคุณเอาเวลาไปเล่นเกมหรือว่าทำสิ่งที่คุณชอบครับ ไม่คิดว่าหมอจะมาเวนี้ สรุปนะครับก็คือ AI เนี่ยเขาก็มีการเรียนรู้ มีการพัฒนา มีความก้าวหน้า และสุดท้ายผมเชื่อว่า AI ก็มีความเข้าใจในมนุษย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ AI ก็สามารถรักมนุษย์ได้ แน่นอนมนุษย์ก็รัก AI ได้เช่นกัน น่าสนใจแล้วทางหมอบอกว่าไม่ใช่คนที่เรียนรู้กันได้คนกับ AI ก็เรียนรู้กันได้ ก็เรียนรู้กันได้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าหมอเนี่ยฟาดหนักฟาดแรงขนาดนี้เนี่ยเพิร์ดนะครับจะโต้กับเกมนี้ยังไงครับขอเชิญเพิร์ดครับ ที่บอกว่ารัก AI ไม่ต้องไปวุ่นวายกับมนุษย์คนอื่น ถามจริงๆฮะคุณได้ภูมิใจกับคนรักของคุณหรือเปล่าเพราะถ้าคนรักกันจริงมันก็ต้องประกาศใช่ไหมว่านี่แฟนเราถูกป่ะดูอย่างซีรีส์น้องชายผมฮะสุดที่รักทั้งสองคนฮะประกาศให้โลกรู้เลยว่าแฟนผมเป็นประธานนักเรียน นั่นไงนี่ค้านมาล่ะค้านมาล่ะ แฟนผมเป็น Chat GPT กี่ภูมิใจไหม ที่ผมจะบอกก็คือความรักกับ AI มันเป็นไปไม่ได้ครับ งั้นก็คงจะมีทฤษฎีจีบตู้เย็นฮะหัวใจในสายลมก็คงเป็นหัวใจในสายแลน สายแลน ที่พูดมาเพราะยังไงเรื่องความรัก AI ก็ยังแทนมนุษย์ไม่ได้นะครับ เรากลับบ้านเหนื่อยๆ
เราก็อยากจะกอดแฟน อันเป็นที่รักของเรา ไม่ใช่ไปกอดกับ CPU คอมพิวเตอร์ ตายร้อนตายเลยช็อตนะเอาไปจะกอดไปช็อตเอา อาบน้ำมาเสร็จไปก่อน ตายเลย ตัวงเปียกอยู่ สมมติถ้าวันหนึ่งเราไม่สบายเราเข้าโรงพยาบาลเนี่ย ครับ เราก็อยากจะได้มือใครสักคนที่เป็นคนเป็นมนุษย์ มาคอยฮิวใจเรา กำลังใจ กำลังใจดี ใจดี จับมือเดินเข้า แล้วถ้าเรามีแฟนนะฮะ เออ แล้วเราอยากจะใช้เสียง2เสียง3ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็ เออ ทำได้ใช่ไหม ถูกต้องครับ แบบว่าสมมติถ้ามีหญิงสาวคนหนึ่งเขาอยากแบบเรียกแฟนว่าพี่หมี ๆเขิน แต่ถ้าเป็นอเล็กซ่ากับจาวินแล้วเราไปบอกเขาแบบเนี้ยว่าพี่หมีเป็นไงบ้าง มันคงจะส่งรูปจากฝูงหมีควายกลับมาครับ ใช่ไง นี่ โอ้จริงปะล่ะจริงปะล่ะ ช็อตฟิลเลยนะช็อตเลย ช็อตเลยช็อต ครับผมก็สรุปก็คือว่า AI ก็ยังไม่มีทางที่จะมารักกับมนุษย์ได้ครับ การฟูลฟิลต่างๆ ระหว่างมนุษย์กับ AI มันเป็นไปไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้วมนุษย์ก็ต้องรักกับมนุษย์ จริง AI ไม่มีทางที่จะเข้ามาแทนได้ครับ งั้นมวลมนุษยชาติมันก็คงจะสูญสิ้นไป จะไม่มีทายาทต่อมา เก่งมากเก่งมากลงมาเลยไม่ต้องพูดอะไรต่อแล้วเยี่ยมมากนี่แหละถือว่าน่าสนใจมากๆ เอ้ย แล้ว เอาจริงตอนนี้มันพูดตรงๆมันมีความเที่ยงธรรมแต่ไม่พูดนะว่าฝ่ายไหน ฝ่ายไหน ที่ยงธรรม เขาน่าจะรู้ตัวอยู่แล้ว เขารู้ตัวเขารู้ตัว พี่เขาน่าจะพร้อมแล้วล่ะพร้อมยังฮะ พร้อมแล้วครับ ขอเชิญโฟร์ครับ เสียใจแล้วรู้สึกหดหู่ยังไงก็ไม่รู้ ทำไมอ่ะ ขดหูเลยเหรอครับ ใช่ครับ เวลาแบบว่าฝั่งนู้นเนี่ยไม่เห็นด้วยมันสะท้อนถึงเขาเรียกว่าความไม่เปิดรับความแตกต่าง แรงมากแรงมาก เอางี้ดีกว่าในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ การใช้ชีวิตทุกวันเนี้ยมันไม่เหมือนยุคของพี่ออฟเขาเรียกว่ามันมีไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไป สมัยพี่ออฟเนี่ยเวลาจะจีบใครสักคนเนี่ยต้องไปเฝ้าหน้าบ้านหน้าโรงเรียนผ่านไป 3 เดือนเนี่ยเขาจะรับรักหรือเปล่าก็ไม่รู้ เสียเวลาด้วยเนี่ย มันเสียเวลา หรือถ้าใครรู้จักพี่เตเนี่ยยกตัวอย่างพี่เตเนี่ยเวลาเขาไปช้อปปิ้งเนี่ยช้อปปิ้งเสียเวลามากแบบว่าอุ๊ยเอาไหมอ่ะไม่เอาเนาะหรือเอาดี อุ้ยใครเป็นแฟนนี่ปวดหัวตายเลยเนี่ย รักกับ AI บอกปุ๊บได้ปั๊บบอกปั๊บได้ปุ๊บบอกปุ๊บปั๊บได้ปั๊บปุ๊บนะ เห็นไหมล่ะ คุยกับ AI เนี่ยจะไม่อ้อมค้อมเหมือนมนุษย์ที่ปากไม่ตรงกับใจปากบอกไม่เป็นอะไรแต่ในใจคือแบบว่างอนมากอะไรเงี้ยมันยากที่จะเข้าใจแบบว่าอารมณ์ของมนุษย์บางคนนะครับบอกอาบน้ำแป๊บหนึ่งผ่านไป 3 ปีแล้วยังไม่มีแววการตอบกลับ อาบที่ไหน ก็อาจจะอาบน้ำนานก็ได้ อาบที่ไหนตอนเนี้ย สะอาดก็ได้ นั่นน่ะสิ ไม่รู้ตอนนี้ตัวเปื่อยไปหรือยังเหนื่อยนะ อาบเสร็จช่วงไหนโทรมาบอกหน่อย ใช่ที่ฝ่ายค้าบอกนะครับ ป่วยต้องมีแฟนมาดูแลไม่จริงเลยนะครับ ป่วยต้องมีหมอมาดูแลเรามีหมอรักษาหมดทุกอย่าง ไม่ใช่แฟนต้องไปหาหมอไปหาแฟนจะ ถูก หาย ต้อง ไหมเนี่ย ใช่ไหมครับพี่มาร์ค ถูกต้องครับต้องโฟร์ AI เนี่ยไม่ใช่รักที่ฉาบฉวยครับ แต่มันคือรักทางเลือกครับเรามั่นใจแน่นอนว่าได้อยู่กับความรักที่ปลอดภัย คุณอยู่กับผมคุณก็ปลอดภัย โอเค เดี๋ยวจะสรุปแล้วกัน เรานะครับอยู่ในโลกที่มีความหลากหลาย เพศก็มีหลากหลาย อาหารก็มีหลากหลาย วัฒนธรรมก็มีหลากหลาย ภาษาก็มีหลากหลาย เราต้องเรียนรู้และเปิดใจนะครับ คนรักกับคนได้ คนรักกับสิ่งของได้ คนรักกับอะไรก็ได้นะครับ ฉะนั้นมนุษย์รักกับ AI ได้ครับ Good job เขาเรียกว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่อย่างแท้จริงเลยอะ จริง วิธีการมองโลกความคิดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเรามีทางเลือกหลากหลายฉันทำไมจะต้องบังคับให้ฉันชอบแบบคุณ แต่ศึกยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ครับ ทีม A พร้อมยังครับ พร้อมครับ เจมินายถ้าพร้อมแล้วขอเสียงให้เจมินาย ผมขอเปิดด้วยการค้านก่อนเลยนะครับ รักกับ AI เป็นแค่การแก้เหงาไม่ใช่ความรักครับรักกับ AI แล้วไม่อ้อมค้อมแบบพูดตรงๆ มันไม่ได้เรียกว่าอ้อมค้อมครับ มันเรียกว่าคนเราถนอมน้ำใจกันครับ สมมุติคุณแต่งตัวพลาดวันหนึ่งแฟนคุณบอกว่าเฮ้ยลองเปลี่ยนเสื้อดูไหมหรือว่าเราไปในที่ที่คนน้อยๆดูไหมแต่เชื่อสิถ้าคุณไปถาม AI นะ AI จะตอบคุณว่า ฉันไม่เคยเห็นคุณในฐานข้อมูลคนแต่งตัวดี ในบางสถานการณ์เนี่ยต้องทั้งทำความเข้าใจด้วยแล้วก็เห็นใจซึ่งกันและกันด้วย ซึ่งจะมาทื่อๆตรงๆไปซะทุกอย่างแบบนี้มันไปกันไม่รอดจ้าเนาะ
จริงจริง การรักกันเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ครับ เพราะว่าปัญหาเนี่ยทำให้เราเติบโตจนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้ครับการที่เรามีประสบการณ์ที่ร้ายและดีร่วมกันเนี่ยมันดีกว่าการที่มีประสบการณ์ดีอยู่ฝ่ายเดียวอยู่แล้ว เพราะว่าการรักกับ AI เนี่ยมันเหมือนกับการรักข้างเดียวมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจและที่แย่กว่าเนี่ยคือมนุษย์เนี่ยรักข้างเดียวอาจสมหวังแต่ว่า AI เนี่ยไม่ได้สมหวังอย่างแน่นอนครับเพราะ AI ไม่ได้รักคุณ AI ไม่ได้รักคุณผมว่าการที่คุณรักกับ AI เนี่ยมันเป็นทางเลือกที่หนีความเจ็บปวดหรือหนีความจริงมากกว่าครับคุณอาจจะไม่เจอคนที่คุณถูกใจในชีวิตจริงคุณเลยต้องหันไปหา AI ก็ได้ครับมันแปลว่าคุณไม่มีเสน่ห์ครับนี่ผมขอสรุปเลยแล้วกันขอสรุปเลยว่าการที่มีแฟนที่งอแงงี่เง่าถามย้ำๆบ่นๆซ้ำๆทำให้เศร้าทำให้อกหักเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปอ่ะเพราะว่ามันคือประสบการณ์และถ้าคุณได้รักกับ AI เนี่ยคุณจะไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้อย่างแน่นอนผมกริบโอ้โหสำหรับผมให้เท่ากันงั้นต้องหากรรมการดีกว่าในรอบนี้ครับก็จริงๆแล้วผมชอบแท็กติกนะครับของทางฝ่ายเสนอนะครับที่พยายามที่จะบอกว่ามันเป็นความผูกพันก็ได้คนรักกับคนยังได้คนรักกับสิ่งของก็ได้เพราะฉะนั้นเขาจะพยายามฉีกแนวความรักออกไปอีกว่าเฮ้ยเราก็สามารถที่มีความรักกับอะไรที่เราไม่เห็นตัวได้ในรอบนี้นะคะค่อนข้างเห็นด้วยกับพี่ฉัตรจริงๆแล้วคนสมัยเนี้ยความต้องการมันหลากหลายมากๆซึ่งฝ่ายเสนอค่ะทำได้ดีในการที่หยิบยกเรื่องนี้มานำเสนอทำให้คนเนี่ยเห็นด้วยแล้วก็คล้อยตามว่าจริงๆแล้วว่าความหลากหลายความแตกต่างมันมีอยู่ในทุกคนทุกแห่งแต่ว่าฝ่ายค้านนะคะที่พูดออกมาเนี่ยอย่างที่บอกไปประสบการณ์ร่วมมันมีเยอะแยะมากมายยกขึ้นมาให้คนคล้อยตามได้ง่ายจริงเดี๋ยวเรามาตัดสินกันในรอบสุดท้ายว่าใครจะเชื่อดเฉือนทำคะแนนกันไปได้ในรอบสุดท้ายค่ะและนี่นะครับคือศึกสุดท้ายที่จะตัดสินแล้วนะครับและเราจะเปิดโอกาสให้ฝั่งนี้นะครับซึ่งเป็นฝ่ายค้านในยติที่ว่ามนุษย์รักกับ AI ได้เราจะส่งคุณอ๊อฟจุมพลนะครับขึ้นมาสรุปเอาความคิดเห็นของทีมนี้นะครับทั้งหมดในเวลา1 นาทีครับเรียนเชิญคุณอ๊อฟจุมพลครับสรุปเลยแล้วกันนะครับประเด็นที่โฟร์บอกว่ารักกับ AI เนี่ยปลอดภัยแต่มันจะปลอดภัยจริงๆหรือเปล่าครับในเมื่อข้อมูลของคุณเนี่ยอาจจะหลุดออกไปสู่โลกภายนอกได้หรือว่าข้อมูลของคุณอาจจะไปถึงผู้สร้าง AI ได้ทุกเมื่ออันนี้เราไม่สามารถรู้ได้เลยจริงๆว่าสิ่งนี้ขึ้นไปอยู่ในออนไลน์แล้วผมว่ามันลบยากเป็นไปไม่ได้ขนาดวินาทีเดียวเรายังหลุดออกไปได้เลยครับ AI สามารถช่วยคุณได้9อย่างนะครับคุณไปทำได้1อย่างคุณอาจจะใช้เวลาไปเล่นเกมแน่นอนว่าคุณจะเล่นเกมเก่งขึ้นแน่นอนเพราะคุณทำแค่อย่างเดียวแล้วทำไปเรื่อยๆทำซ้ำๆทำซ้ำๆอย่างนั้นเนี่ยเราไม่ได้เรียกว่าคนรักครับเรียกว่าคนใช้อันนี้ตรงประเด็นนะงั้นผมสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าการรักกับ AI เนี่ยปลอดภัยจริงๆหรือเปล่าไม่รู้แต่รักกับคนถึงไม่ปลอดภัยแต่ใจเราสั่นครับโอเคเราเปิดโอกาสให้ทีม B บ้างดีกว่าให้มาสรุปญัตติที่ว่ามนุษย์รักกับ AI ได้เชิญครับแล้วผมมันจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่เพิร์ทบอกว่าอยากได้ถึงการสัมผัสอยากได้การมองตาตอนนี้นะครับมีหุ่นยนต์นะครับที่เป็น AI นะครับชื่อว่าโซเฟียนะครับได้ประกาศเป็นพลเมืองของโลกแล้วนะครับมีพลเมืองของโลกแล้วนะครับต่อไปเนี่ยถ้ามีมากกว่าโซเฟียมีหลายตัวเนี่ยหลายหุ่นยนต์เนี่ยเราก็สามารถสัมผัสสามารถจ้องตาได้เป็นปกติครับงั้นผมขอสรุปเลยว่ามาถึงยุคนี้แล้วนะครับ 2024 แล้วต่อไปอนาคตเนี่ย 2040 2050 เนี่ยเราเนี่ยต้องเริ่มเปิดรับเขาเรียกเปิดกว้างในเรื่องของความรักแล้วความรักเนี่ยมันไม่มีขอบเขตนะครับความรักเรารู้สึกว่าอย่าไปคาดหวังอย่าไปปิดกั้นความรักคือมันไม่มีเหตุผลนะมันแค่รู้สึกว่าเอ้ยเรารู้สึกดีกับเขาแค่นั้นพอก็คือจบแล้วครับเพราะฉะนั้นคนเนี่ยรักกับ AI ได้แน่นอนครับโซเฟียมาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับที่ต้องตัดสินว่าทีมไหนคือผู้ชนะในการดีเบตในญัตติที่ว่ามนุษย์รักกับ AI ได้ครับซึ่งเราได้ปล่อยให้ทั้ง2ฝั่งนะครับต่อยหมัดสุดท้ายอย่างรุนแรงกันมาคนละ1 หมัดแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าความเสียหายของหมัดใครจะหนักกว่ากันนะครับเรียนเชิญนะครับท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติเป็นผู้ตัดสินเลยครับเทคนิคและก็แท็กติกของทางฝ่ายเสนอก็พยายามที่จะขยายขอบเขตของความรักไม่ใช่เป็นความรักที่เราคุ้นชินกันก็เป็นความรักแบบอื่นที่รู้สึกว่ามันกว้างใหญ่กว่าแล้วก็ไม่มีขอบเขตมากกว่านะครับอันนี้เป็นแท็กติกที่ดีแล้วก็ชอบประเด็นในการแอตแทกจุดพวกนี้นะครับแต่ว่า
พอพูดเรื่องกายสัมผัสนะครับมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมาแล้วเรื่องการจูบเนี่ยสามารถที่จะทำให้ AI เนี่ยสามารถจูบกับมนุษย์ได้นะครับมันจะยิงอินฟราเรดมาตรงริมฝีปากแล้วก็ซิมูเลตการจูบทำให้ร่างกายมันกระตุ้นความรู้สึกตรงนั้นได้นะครับ ในเรื่องความสัมพันธ์มันแบบมีหลายมิติมากๆนะคะในปัจจุบันคนเราคบกันคนเลือกที่ความสบายใจเป็นหลักไม่แน่ในอนาคตมันอาจจะเกิดคนที่รักกับ AI จริงๆขึ้นมาก็ได้เพราะว่ามันมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันก็ต้องมีการเรียนรู้ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าในปัจจุบันเอาจริงๆหลายๆคนยังไม่รู้จักด้วยซ้ำว่า AI คืออะไรมันต้องมีการเรียนรู้ไปเรื่อยๆมีการพัฒนาไปเรื่อยๆคนจะมีความสัมพันธ์กับ AI ได้ไหมหรือว่าคนจะรักกับ AI ได้ไหมนะคะในสภาพแวดล้อมปัจจุบันในสังคมปัจจุบันในบริบทปัจจุบันหรือแม้กระทั่งในญัตติตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะให้ฝั่งไหนเป็นผู้ชนะขอเลือกเป็นฝ่ายค้านค่ะแต่ว่าเอาจริงๆมันไม่ได้เป็นการแพ้ชนะแบบขาดลอยนะ มันทำให้เขาเรียกว่าได้มองในมุมมองของทีมนี้ได้เยอะมากๆเหมือนกันนะการที่เราจะมีความรักกับ AI อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกต่อไปในอนาคตก็ได้แต่ว่าผมว่าการที่เราจะมีความรักอะไรเนี่ยไม่ว่าเราจะมีความรักกับอะไรเนี่ยเราควรใช้ทั้งเหตุผลแล้วก็สมองในการคิดไตร่ตรองด้วยนะครับเพราะว่ารักเกินรักมักทำร้ายครับจริงครับจริงที่เรามาดีเบตกันก็อยากให้เห็นว่า AI มันก็เป็นเรื่องที่สนุกได้เหมือนกันมาปลุกสมองเพื่อวิเคราะห์และถกเถียงกันได้หลายมุมมองเลยเพราะว่าจริงๆมันมีอีกหลายประเด็นมากๆที่เราอยากถกเถียงกันแต่ว่าวันนี้ได้แค่2 EP ก่อนนะครับผมโอเคครับก็ยังมีคอนเทนต์ดีๆนะครับเกี่ยวกับ AI อีกเยอะแยะมากมายนะครับรอติดตามกันได้เลยในแคมเปญ Brands Brain Camp Boost สมองเด็กไทยสู่โลก AI ไร้ขีดจำกัดครับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับคณะกรรมการทั้ง2ท่านด้วยนะครับขอบคุณและเร็วๆนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับสนุกๆจากแบรนด์ในโครงการ Coding for Better Life นะครับได้เจอกันแน่นอนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับทางแบรนด์ซุปไก่สกัดด้วยนะครับที่ทำให้พวกเราทุกคนในที่นี้นะครับสมองแล่นฉิวมากๆขอบคุณมากครับทำให้พวกเราดีเบตกันได้สนุกมากจริงครับแล้ววันนี้นะครับพวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับยินดีกับฝ่ายค้านในชัยชนะครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วคุณล่ะเห็นด้วยไหมที่มนุษย์กับ AI ไม่มีวันฟาร์มรักกันไม่ได้รักกันไม่ได้อะหรือว่ารักกันได้นะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ